บ้านเขาทานเขาไม่ได้เล็กเขาทานที่ในซอยไปงัดขอบนี่แหละครับตัวนี้พันเลยนะเปลี่ยนใหม่เลยคิดว่างัดแข็งเดียวแล้วจะทะลุไปได้ไม่ได้เมื่อก่อนทะลุได้ตอนหลังนี้เขาไม่ทะลุเมื่อสักประมาณบ่ายสองนี่แหละครับที่พาเพราะว่ากลับเข้ามาในร้านปั๊บแล้วก็เด็กที่ร้านบอกว่าตอนเช้ามาถึงเนี่ยประตูบานเปิดซึ่งเขามาถึงเนี่ยมันต้องไม่เปิดแล้วก็มันจะมีไฟเตือนก็ทำให้ไฟข้างหน้าแสดงว่ามีการเปิดโดยไม่ถูกต้องแล้วก็น้องสาวที่อยู่บ้านข้างหลังเนี่ยบอกว่ามันดังเมื่อตอนตีสี่กว่ามีเสียงสัญญาณดังก็เดินออกมาดูแต่ยังไม่กล้าเข้ามาในร้านก็เปิดสัญญาณด้วยรีโมทก็มารู้ว่ามีอะไรแล้วมีทรัพย์สินอะไรเสียหายก็มีโดนงัดประตูไปพวกกรอนประตูเลยมันหักไปก็เปลี่ยนไปแล้วทราบว่าคนร้ายทิ้งอุปกรณ์ไว้ด้วยนี่แหละครับอุปกรณ์ใช้งัดบานประตูจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดคนร้ายมาประมาณกี่คนผมว่าถ้าจะมีดูลาดราวข้างนอกคนหนึ่งแล้วก็ที่ลงมือทำการ2 คนตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาตรวจสอบมาแล้วต้องดำเนินการยังไงต่อให้ไปลงบันทึกประจำวันไปโรงพยาบาลก็คือในโชคดีไม่มีสิ่งเสียหายมีก็นิดหน่อยแล้วก่อนหน้านี้เคยมีนักเล็กขโมยน้อยมีประจำครับแต่มีพวกเป็นพวกซาเล้งคือของเก่าอะไรพวกนั้นที่เคยถามจากคนกวาดถนนเนี่ยเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าเนี่ยเช้ามันตี 3 ตี 4มันก็เนี่ยมันเจอตรงไหนมันหยิบไปมันก็หยิบหมดคุณพ่อกลัวไหมคะมันจะระวังตัวยังไงก็ยังมีสัญญาณอยู่เพราะว่าถ้ามันดังปั๊บเนี่ยน้องก็จะมาดูน้องก็อยู่บ้านคือที่ตรงนี้เป็นที่เดียวกับน้องสาวเขาก็จะออกมาดูแต่ว่าผมจะต้องถ้าจะมาคราวต่อไปบอกว่าให้แฟนเขาออกมาดูด้วยตอนจริงๆก็เขาจะตื่นเร็วนะน้องสาวเขาจะมาเขาจะแบบไม่กลัวอะไรธรรมดาบอกเฮ้ยต้องกลัวนะดังก็จริงต้องกลัวแล้วคุณว่านเข้ามาบ้างมาเป็นปกติเลยจะมาปกติคือถ้ามีงานสายๆก็จะแวะมากินก๋วยเตี๋ยวมานั่งคุยตอนนี้